สวัสดีทุกคนด้วยนะคะเลวี่นะในวันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาวาดรูปนะทุกคนวันนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ไปเรียนที่ Art of Anatomy วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เราไปเรียนคอร์สของ Art of Anatomy ให้ฟังกันนะ Art of Anatomy คืออะไร อันนี้จะมาพูดอธิบายในความเข้าใจของเรานะคะ ก็คือ Art of Anatomy เนี่ยเขาเหมือนเป็นคอร์สสอนวาดร่างกายมนุษย์ขั้น Advanced อะไรแบบนี้ทุกคน ในเพจของเขาเนี่ยอธิบายตัวเองไว้ว่า การศึกษาด้านกายวิภาคศิลป์เพื่อใช้ในการสร้างสรรค์ด้านศิลปะและการออกแบบ ก็ถ้าเกิดแปลจากฉันอีกทีก็น่าจะเป็นเรียน Anatomy คนเพื่อไปวาดรูปอะไรประมาณนี้นะคอร์สเรียนของที่ Art of Anatomy เท่าที่เข้าใจก็คือเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวนะคะไม่น่าจะมีสอนออนไลน์เท่าที่รู้นะแล้วก็คอร์สที่เราไปเรียนเนี่ยเขาชื่อ Anatomy for Artists ซึ่งสอนโดยครูอาร์ตนะเริ่มจากแบ็คกราวด์คร่าวๆก่อนละกันเกี่ยวกับตัวฉันนะว่าตอนที่ไปเรียนเนี่ยคือเราวาดรูปเป็นอยู่แล้วแล้วก็ทำงานวาดรูปอะไรเงี้ยเป็นอาชีพอยู่แล้วแต่คือตอนนั้นรู้สึกว่าแบบความรู้ที่มีอยู่ในหัวมันลิมิตอะทุกคนแล้วมันทำให้เราเหมือนแบบวาดท่าโพสไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณเนี้ยหรือว่ากว่าจะร่างหรือว่าวาดโพสที่ถูกใจเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบแก้นานอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปเรียนเพิ่มอะไรแบบเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันนะซึ่งจริงๆอ่ะเคยเห็นคอร์สของต่างประเทศที่เขาแบบเป็นคอร์สออนไลน์อะไรประมาณนี้แต่มันแพงมากๆก็เลยไม่เคยแบบว่าไปเรียนคอร์สออนไลน์ของต่างชาติอะไรเงี้ยที่เขาสอนเกี่ยวกับการวาดร่างกายคนอะไรแบบนี้จริงจังสักทีจนกระทั่งในปีที่แล้วเนี่ยก็ปี 2018 ใช่ไหมฉันมีโอกาสได้กลับไทย1 เดือนซึ่งเขาก็เปิดคอร์สสอนในเดือนที่ฉันกลับพอดีก็เลยลงสมัครไปเลยจ้าคอร์สของ Art of Anatomy เนี่ยArt of Anatomy คอร์สของ Art of Anatomy นะคะเขาไม่ได้แบบมีกำหนดเวลาเปิดที่แน่นอนอะไรประมาณนี้ทุกคนคือถ้าอยากรู้ว่าเดือนนี้มันมีคอร์สเรียนไหมก็ต้องคอยเช็คดูในเพจของเขาไปเรื่อยๆเองอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นการที่คอร์สเรียนอ่ะมันตรงกับเวลาที่ฉันกลับไทยพอดีอ่ะมันเป็นอะไรที่ Amazing มากทุกคนประหนึ่งว่าแบบคอร์สเรียนรุ่นที่38มันเกิดมาเพื่อฉันเลยแบบนี้ เว้ยเนาะก็ตอนนั้นเนี่ยรายละเอียดของคอร์สมีประมาณนี้นะเดี๋ยวขออ่านจากในโน้ตนะชื่อคอร์ส Anatomy for Artists นะเรียน5 สัปดาห์สัปดาห์ละ4 ชั่วโมงนะคะรวมแล้วก็20 ชั่วโมงเวลาที่เรียนก็คือ9 โมงครึ่งถึงบ่าย 2วันที่เรียนเนี่ยก็มีกันยาที่16 23 30ตุลาที่7แล้วก็14ราคาคอร์สคือ 5,900 บาทแล้วในเพจของเขาเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดเนื้อหาหลักสูตรอะไรประมาณนี้ให้ดูคร่าวๆนะก็รายละเอียดพวกนี้ดูในเพจของเขาน่าจะง่ายกว่าซึ่งเราชอบที่เขาเขียนหลักสูตรแปะเอาไว้ตรงในเพจมากเลยนะเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเงินที่เราเสียไปเนี่ยเราจะได้รับอะไรกลับมาบ้างอะไรประมาณนี้ตอนสมัครเรียนก็คือเข้าไปเช็คในเพจว่าคอร์สAnatomy for Artists เนี่ยเขาเปิดสอนอยู่ไหมซึ่งถ้าเกิดเขาเปิดอยู่เขาก็จะปักหมุดโพสเอาไว้ที่หน้าเพจอยู่แล้วนะแล้วมันก็จะมีเขียนบอกไว้เลยว่าเปิดรับสมัครแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดคอร์สมันเต็มเนี่ยเขาก็จะมาแก้ในโพสแจ้งให้เรารับรู้กันนะแต่ฉันจะบอกว่าหลังจากที่ฉันได้มีโอกาสไปเรียนแล้วก็พูดคุยกับครูอาร์ตแล้วเนี่ยครูเขาบอกว่าถึงจะแจ้งว่าคอร์สเต็มแล้วอะแต่บางทีก็ไม่เต็มจริงๆว่ะแกก็งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าคอร์สเต็มแล้วจริงๆไหมอะไรเงี้ยก็อินบ็อกไปถามในเพจอะไรอย่างงี้ก็น่าจะชัวร์กว่าตอนที่วี่ไปเรียนเนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าวี่ยังไม่ได้ไปเรียนวันแรกกับวันสุดท้ายของคอร์สนะทุกคนคือตอนนั้นที่วี่กลับไทยไปอ่ะวี่กลับไปเพราะว่า Overwatch World Cup ใช่ไหมซึ่งมันคืออีเวนต์แข่งเกมอะแล้วโชคดีที่ว่ารอบคัดเลือกปีนั้นเขาจะที่ไทยแล้วฉันเป็นคอมมิตี้ฉันก็เลยมีโอกาสได้บินกลับไทยเพื่อที่จะไปทำหน้าที่ในส่วนตรงนั้นซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับคอร์สเรียนอะไรนี้เท่าไหร่หรอกเอาเป็นว่าสั้นๆว่าต้องไปทำงาน1 อาทิตย์ละกัน ซึ่งในอาทิตย์ที่ยังต้องทำงานอยู่อะมันดันตรงกับการเรียนวันแรกของในคอร์สเว้ยฉันก็เลยไปไม่ได้แล้วก็คลาสสุดท้ายเนี่ยฉันก็ต้องบินกลับอเมริกาด้วยไงแบบลำบากไว้ไหนพูดแต่ก็แบบจะเรียนไงแต่ว่าปัญหาพวกเนี้ยก็คือมีการอินบ็อกซ์พูดคุยกับครูอาร์ตไว้หมดแล้วนะคะซึ่งครูเขาก็บอกว่าจะสอนชดเชยให้เราก็เลยแบบโอเคเทคไมมันนี่ไปเลยจ้าสมัครเรียนค่ะมาพูดถึงตอนที่เรียนดีกว่าก็รูปแบบในคลาสเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเหมือนการจดเลคเชอร์ทุกคนคือเราก็เข้าไปเพื่อไปฟังครูเขาวาดรูปแล้วก็พูดสอนเรื่อง Anatomy อะไรอย่างเงี้ยให้ฟังกันนะซ
ซึ่งด้วยความที่ว่าชั่วโมงสอนอะร่วมกันแล้วอะมันก็ยังน้อยไปสำหรับเนื้อหาที่เขาแบบอธิบายให้ฟังทั้งหมดอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็คือแค่เนื้อหาเขาก็อธิบายเต็ม4ชั่วโมงจริงๆแล้วทุกคนมันก็เลยอาจจะไม่มีช่วงที่เราจะได้ฝึกวาดรูปแล้วก็ครูมาแบบว่าคอยดูคอยแบบคอมเมนต์ให้เราอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่มีตรงนั้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนที่กลับไปฝึกที่บ้านใช่ไหมแล้วอยากจะได้คอมเมนต์จากอาจารย์อะไรเงี้ยก็สามารถเอามาให้อาจารย์ดูได้ในคลาสต่อไปอะไรประมาณนี้หรือว่าจะอินบ็อกซ์ไปถามอาจารย์เขาเลยโดยตรงเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันก็คือสามารถขอคอมเมนต์แล้วก็ฟีดแบ็กจากอาจารย์ได้ตลอดทั้งในคลาสแล้วก็เรียนจบไปก็ยังสามารถขอได้เรื่อยๆเลยนะซึ่งถือว่าดีมากๆด้วยความที่ในคลาสมันเป็นอารมณ์แบบเลคเชอร์ใช่ไหมอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับใจต้องการของแต่ละคนเลยนะว่าจะเอาไปทั้งแบบเป็นบอร์ดวาดรูปอันใหญ่เลยเพื่อที่จะไปวาดตามหรือว่าจะเป็นแค่ iPad กับ Apple Pencil อะไรอย่างเงี้ยไปจดก็ได้เหมือนกันอย่างตัวเราอะก็พกแค่ iPad แล้วก็ Apple Pencil ไปจดแหละมีอะไรสามารถถ่ายรูปที่อาจารย์วาดได้หรือจะเป็นคลิปตอนที่อาจารย์สอนอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันจะว่าปล่อยพอมาเล่าแบบนี้แล้วรู้สึกว่าดูเป็นคลาสที่มีความจริงจังสูงมากเวอร์จริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะทุกคนคือจริงๆมันเป็นคลาสที่ชิลมากอาจารย์เขาก็เป็นกันเองมากอะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบเอาขนมมากินในห้องเอาอาหารมากินในห้องได้ขอให้แค่แบบกลิ่นไม่แรงมากเกินไปอะไรเงี้ยก็น่าจะโอเคคือเป็นคลาสที่ชิลมากๆอะชิลมากๆจนฉันมีเผลอหลับด้วยว่าแกอันนี้คือบุคคลที่ตั้งใจแล้วก็อยากจะเรียนคอร์สนี้มากจริงๆใช่ไหมก็คือตอนที่ฉันกลับไปไทย1 เดือนอะไรเงี้ยฉันก็มีความตะลุยความบวกความแบบเหนื่อยสะสมอะไรแบบเนี้ยพอได้มานั่งในห้องเย็นๆฟังแบบอาจารย์พูดอะไรเงี้ยมันก็มีความเคลิ้มแล้วก็เผลอหลับไปบ้างอะไรบ้างเหมือนกันก็อาจารย์เขาก็อารมณ์ดีนะมีความแซว ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆที่เข้าใจในความนอนไม่พอของฉันนะมีสิ่งที่ได้จากในคลาสที่นอกจากเนื้อหาแล้วก็ความรู้ในนั้นเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าสมุดเลคเชอร์สมุดโน้ตเล็กๆแบบนี้มาให้ด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นหุ่นโมเดลแบบนี้มาให้ด้วยโอ้ยคือในแต่ละอาทิตย์เขาก็จะแบ่งไปใช่ไหมว่าแบบอาทิตย์นี้เรียนกับหัวเกี่ยวกับตัวเกี่ยวกับขาแขนอะไรก็ว่าไปซึ่งสมุดนี้เขาก็จะ cover เนื้อหาที่จะต้องเรียนในแต่ละอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะแล้วก็คลาสสุดท้ายเลยก่อนที่เขาจะปิดคอร์สเนี่ยเขาจะมีการ study anatomy จากหุ่นนายแบบจริงๆอะไรเงี้ยก็คือเขาจะมีการจ้างนายแบบมาให้วาดจริงๆอะไรแบบนี้ด้วยนะซึ่งน่าเสียดายที่ฉันบินกลับก่อนฉันก็เลยไม่ได้ไปคลาสสุดท้ายนะแล้วก็ต่อให้มันมีชดเชยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ cover ตรงความแบบมีนายแบบมาให้วาดด้วยอยู่ดีเก็ตปะแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะโอเคสุดท้ายนี้หลังจากที่เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับคลาสให้ฟังแล้วนะเราจะมาสรุปในความเห็นของเราละกันเกี่ยวกับคลาสนี้นะอย่างแรกเลยเนี่ยเรารู้สึกว่าการมาเรียนคลาสเนี้ยมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะวาดรูปสวยขึ้นในพริบตาหรือว่าฝีมือก้าวกระโดดขึ้นอะไรแบบนี้นะคือเราคิดว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันทำให้เราเข้าใจการทำงานของกล้ามเนื้อในร่างกายมากขึ้นอะไรแบบนี้เหมือนแบบว่าเราจะวาดโพสท่านี้กล้ามเนื้อของช่วงแขนจะมีรูปทรงแบบไหนหรืออะไรแบบนี้คือมันทำให้เราเข้าใจขึ้นการใช้เวิร์บทุกเท่าในการร่างโพสท่าของคนอะไรเงี้ยก็จะน้อยลงอะไรแบบนี้ความคุ้มค่าของคลาสนี้กับเงินที่เสียไปในจำนวน 5,900 เนี่ยเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากนะคือเราว่ามันดีมากยิ่งตอนนี้เท่าที่เห็นในเพจก็คือเขาเพิ่มจาก5 สัปดาห์กลายเป็น7 สัปดาห์แล้วอย่างเงี้ยแต่อยู่ในราคาเดิมมาแกโหลคือครูเขาเคยบอกไว้เหมือนกันนะว่าแบบ5 สัปดาห์มีความแบบเวลาไม่พอในการสอนทุกอย่างจริงๆซึ่งการที่เขาเพิ่มเป็น7 สัปดาห์ก็คงเป็นการแก้ปัญหาของเขาแหละก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแกถึงคำพูดฉันจะมีความโปรโมทแล้วก็น่ามามากแต่อะไรที่ฉันคิดว่าดีฉันก็บอกว่าดีจริงๆนะแบบของดีบอกต่อจากใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันเหมาะกับทุกคนนะคือรู้สึกว่าการมาเรียนคลาสเนี้ยอย่างน้อยถ้าเกิดว่ามีพื้นฐานเกี่ยวกับการวาดคนอะไรแบบเนี้ยก็จะดีกว่าแล้วด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้มีสอนออนไลน์แบบเนี้ยมันก็อาจจะสะดวกแค่กับคนที่อยู่ในกรุงเทพด้วยนะซึ่งถ้าเกิดอยากจะให้แนะนำสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออาจจะต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนเกี่ยวกับ anatomy คนจริงๆเรามี channel ที่ proudly present มากนะคะก็คือ channel นี้นะคะของโลโก้นั่นเองก็คือ channel เนี่ยเขาจะสอนเกี่ยวกับ anatomy สำหรับ artist เน้นๆนะคือเขาสอนละเอียดมากแบบกอไก่ล้านตัวทีนะถ้าเกิดใครเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่เข้าใจแบบเนี้ยก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าในคลาส Art of Anatomy เนี่ยครูเขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะในการแบบพูดชื่อกล้ามเนื้อต่างๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งชื่อกล้ามเนื้อต่างๆอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะสรุปว่าถ้าเกิดว่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว
อยากจะเสริมความรู้เรื่อง Anatomy อยู่ไทยอยู่กรุงเทพในเขตที่แบบใกล้เคียงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ลำบากกระเป๋าตังค์นะคะก็แนะนำมากๆสำหรับคอร์สของ Art of Anatomy นะสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบคุณพี่อัดด้วยนะคะที่แนะนำเกี่ยวกับคอร์สนี้ให้ฟังแล้วก็ช่วยประสานติดต่อกับครูอาร์ตด้วยนะก็ขอบคุณมากๆซึ่งทุกคนเราจะบอกว่าในช่องของพี่อัดเนี่ยจริงๆเขามีคลิปที่เขาไปพูดคุยกับครูอาร์ตด้วยนะก็จะเป็นคลิปนี้นั่นเองนะคะมีความไทยอินให้นะก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ของคลิปนี้ไว้ที่ใต้ล่าง description แล้วก็อยู่ตรงไอคอนตัว i สักมุมหนึ่งของคลิปนี้นะคะถ้าเกิดใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้ก็หวังว่าทุกคนจะโอเคกับคลิปนี้ที่พูดตลอดทั้งคลิปแบบนี้นะคะวันนี้แล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้มาวาดรูปนะยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปสไตล์นี้ไม่มายคลิปสไตล์นี้ก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างหน่อยนะแล้วก็จริงๆเนี่ยวี่มีไปเรียนคอร์สอะไรประมาณนี้ในไทยอีกที่หนึ่งเหมือนกันของซิลวันนะซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยากจะฟังประสบการณ์ของเราที่ไปเรียนคอร์สของซิลวันเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะเนี่ยก็จะมาทำคลิปเล่าแบบนี้ให้ฟังกันอีกเนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจได้นะวันนี้ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย